รื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เล่าขานกันมาในหมู่นักปฏิบัติธรรมเป็นเรื่องราวของหลวงพ่อทองดีพระลูกวัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมาในเวลานั้นหลวงพ่อทองดีท่านบวชมาได้ราวๆ10 พรรษาแม้จะยังดูไม่แก่กล้าพรรษามากนักแต่ชื่อเสียงและบารมีของท่านกลับเป็นที่เลื่องลือมีเสียงเล่าขานกันในหมู่ชาวบ้านและพระธุดงค์ด้วยกันว่าท่านเป็นพระผู้สำเร็จพุทธาคมเป็นจอมขมังเวทสายขาวที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัยจิตของท่านนิ่งลึกและกล้าแข็งจนพูดผีปีศาจไม่กล้าแม้แต่จะเข้าใกล้แม้แต่สัตว์ร้ายในป่าลึกก็ยังต้องยอมสยบให้แก่อำนาจแห่งเมตตาธรรมหลวงพ่อทองดีท่านมีจริตชอบความสงบท่านไม่อยู่ติดวัดแต่มักจะออกจาริกธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรแสวงหาความวิเวกเพื่อบำเพ็ญเพียรจนกระทั่งในการเดินธุดงค์ครั้งหนึ่งท่านได้มุ่งหน้าลัดเลาะเข้าไปในป่าดิบชื้นแถบตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งใครๆก็ต่างรู้ดีว่าดินแดนแถบนั้นคือดงดิบแห่งมนต์ดำเป็นถิ่นของพวกเล่นของเดรัจฉานวิชาและพูดพรายที่หิวโหยช่วงเย็นวันหนึ่งพระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีแดงอมส้มป่นม่วงบรรยากาศขมุกขมัวหรือที่คนโบราณเรียกกันว่าช่วงเวลาแสงผีตากผ้าอ้อมซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่ประตูมิติระหว่างโลกคนเป็นและคนตายเชื่อมต่อกันหลวงพ่อทองดีได้เดินธุดงค์มาถึงชายป่าของหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งท่านเห็นว่าที่นี่สงบดีจึงได้ปลงบริขารและกางกรดจำวัดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ชายป่านั่นเองพอดีกับที่ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งกำลังเดินแบกจอบแบกเสียมเดินทางกลับจากทำไร่ทำสวนเมื่อพวกเขาเดินผ่านมาเห็นกรดของพระธุดงค์ตั้งอยู่ก็เกิดความปิติยินดีรีบวางสัมภาระแล้วเข้ามานั่งคุกเข่ากราบไถ่ถามด้วยความเลื่อมใสชาวบ้านต่างพากันนิมนต์ท่านว่าพรุ่งนี้เช้าขอนิมนต์หลวงพ่อเข้าไปโปรดสัตว์รับบิณฑบาตในหมู่บ้านของเราด้วยเถิดขอรับหลวงพ่อทองดีท่านก็รับปากด้วยอาการสงบแต่ทว่าหมู่บ้านแห่งนี้ไม่ได้สงบสุขอย่างที่ตาเห็นเพราะที่นี่มีตาหมอผีดำจองขมังเวทฝีมือฉกาจผู้ฝักใฝ่ในมนต์ดำสายเขมรต่ำหมอผีดำคนนี้มีนิสัยโหดเหี้ยมชอบลองของและมักจะใช้มนต์ดำข่มเหงชาวบ้านจนหวาดกลัวไปทั่วทั้งหมู่บ้านทันทีที่ข่าวเรื่องมีพระธุดงค์มาปักกลดที่ชายป่ารู้ไปถึงหูหมอผีดำมันก็สะแยะยิ้มรำพึงในใจว่าคืนนี้กูจะขอลองวิชาพระไทยเสียหน่อยดูซิว่าจะแน่สักแค่ไหนตกดึกสงัดความมืดมิดกลืนกินไปทั่วทั้งป่าหมอผีดำเริ่มบริกรรมคาถาปล่อยผีพรายตายโหงและลมเพลมเพวัตพุ่งตรงไปยังกรดของหลวงพ่อทองดีหมายจะหลอกหลอนให้ตะบะแตกกลุ่มควันสีดำทะมึนพุ่งเข้าไปล้อมรอบกรดแต่ทว่าภายในกรดนั้นหลวงพ่อทองดีกำลังนั่งเจริญสมาธิภาวนานิ่งสงบดังหินผาทันทีที่อำนาจมืดพุ่งปะทะเข้ากับเขตแดนของกรดปรากฏเป็นแสงสีทองสว่างวาบขึ้นด้วยอำนาจแห่งพุทธคุณและเมตตาบารมีเสียงพูดพรายกรีดร้องโหยหวนด้วยความทรมานก่อนจะแตกกระเจิงหายไปในความมืดไม่สามารถทำอันตรายใดๆแก่หลวงพ่อได้แม้แต่ปลายเน็บเช้าวันรุ่งขึ้นหลวงพ่อทองดีอุ้มบาตรเดินเข้าไปในหมู่บ้านด้วยกิริยาสำรวมหมอผีดำที่ซุ่มดูอยู่ด้วยความเจ็บใจมันทำทีเป็นชาวบ้านมายืนรอใส่บาตรเมื่อหลวงพ่อเดินมาถึงมันช้อนสายตาจ้องมองท่านด้วยความอาฆาตมาดร้ายแต่หลวงพ่อกลับมองตอบด้วยสายตาที่เปี่ยมไปด้วยเมตตาทว่าแฝงไปด้วยพลังอำนาจบางอย่างที่ทำให้หมอผีดำถึงกับร้อนวูบไปทั้งตัวต้องรีบหลบสายตา
หมอผีดำรู้แล้วว่าพระรูปนี้ไม่ธรรมดาแต่ด้วยความอวดดีมันจึงสะบดกับตัวเองว่าคืนนี้กูจะเอาให้ถึงตายตกกลางคืนวันนี้ป่าเงียบผิดปกติไม่มีแม้แต่เสียงแมลงหมอผีดำตั้งรำพิธีจัดการเบิกไพรเตรียมของอาถรรพ์ทั้งควายธนูตะปูตอกฝาโลงและมนต์ดำที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่มันเคยเรียนมามันร่ายเวทด้วยดวงตาแดงกำหมายจะส่งของอาถรรพ์ทั้งหมดไปปลิดชีพพระธุดงค์รูปนี้ให้จงได้ของอาถรรพ์พุ่งแหวกอากาศส่งเสียงหวีดแหลมบาดแก้วหูมุ่งตรงไปยังชายป่าแต่คราวนี้หลวงพ่อทองดีท่านรู้ล่วงหน้าท่านนั่งสมาธิกำหนดจิตแผ่เมตตาและสวดพระคาถาชินบัญชรพร้อมด้วยคาถาอิติปิโสรัตนมาลาสร้างกำแพงแก้ว7 ชั้นคุ้มกันภัยทันทีที่มนต์ดำอันชั่วร้ายพุ่งเข้าปะทะกับกำแพงพุทธคุณสิ่งที่เกิดขึ้นคือการสะท้อนกลับตามกฎแห่งกรรมเมื่อของที่ส่งไปเป็นของตายและมุ่งหมายชีวิตพลังนั้นจึงย้อนกลับไปหาผู้ส่งด้วยความรุนแรงเป็น10 เท่าเช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านตั้งใจจะหุงหาอาหารไปถวายหลวงพ่อที่ชายป่าแต่ระหว่างทางพวกเขาต้องพังงะกับภาพที่น่าสะพรึงกลัวร่างของหมอผีดำนอนหงายเบิกตาโพลงขาดใจตายอยู่กลางทางเดินสภาพศพตัวดำเหมี่ยมราวกับถูกไฟเผาจากข้างไหล่เลือดออกทวารทั้ง7เป็นสภาพของคนที่ของเข้าตัวอย่างรุนแรงที่สุดเมื่อชาวบ้านเห็นดังนั้นแทนที่จะหวาดกลัวพวกเขากลับชัยโยโห่ร้องจนน้ำตาไหลเพราะในที่สุดหมู่บ้านนี้ก็หลุดพ้นจากเงื้อมมือของหมอผีชั่วช้าที่คอยสร้างความเดือดร้อนมานานนับปีเสียทีชาวบ้านรีบพากันวิ่งไปที่ชายป่าเพื่อจะกราบแทบเท้าขอบพระคุณหลวงพ่อทองดีแต่เมื่อไปถึงกลับพบเพียงความว่างเปล่ากรดของท่านถูกเก็บไปแล้วพื้นดินถูกกวาดเรียบร้อยเหลือเพียงรอยเท้าที่เดินมุ่งหน้าลึกเข้าไปในป่าดงดิบและกลิ่นธูปหอมอ่อนๆที่ยังคงลอยอบอวนอยู่ตรงนั้นราวกับเป็นการบอกลากลุ่มชาวบ้านไม่มีใครรู้ว่าท่านเดินทางไปตั้งแต่เมื่อใดแต่ชื่อของหลวงพ่อทองดีและบารมีพุทธคุณที่สยบมนต์ดำเขมรในคืนนั้นจะยังคงเป็นตำนานที่ชาวบ้านเล่าขานสืบต่อไปตราบนานเท่านานความคึกขนองมักนำพามนุษย์ไปสู่จุดจบที่คาดไม่ถึงเสมอโดยเฉพาะกับกลุ่มวัยรุ่นที่คิดว่าตัวเองแน่ไม่เกรงกลัวต่อสิ่งลี้ลับใดๆเอกตั้มบอยนัทและเก่งคือเด็กวัยรุ่นกลุ่มนั้นพวกเขาคือแก๊งเด็กห้าวประจำซอยที่ชอบล่าท้าผีลองของตามสถานที่เฮี้ยนๆมาแล้วนับไม่ถ้วนและคืนนี้เป้าหมายของพวกเขาคือบ้านไม้ร้างท้ายซอยสถานที่ที่มีเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าเมื่อหลายเดือนก่อนมีหญิงสาวคนหนึ่งมาผูกคอตายทั้งกลุ่มที่นี่เอกหัวหน้ากลุ่มพูดด้วยน้ำเสียงเย้ยหยันพลางกวาดไฟฉายไปรอบๆห้องโถงที่เต็มไปด้วยหยากใยและฝุ่นหนาเตอะตั้มพูดแทรกขึ้นมารีบเล่นให้มันจบไปเหอะกูอึดอัดว่ะบรรยากาศแม่งโคตรชวนอ้วกตรงกลางห้องโถงนั้นพวกเขาปูแผ่นกระดาษที่เขียนตัวพยัญชนะสระและตัวเลขวางถ้วยแก้วใบเล็กคว่ำลงตรงกลางแสงจากเทียนไขเล่มเดียวที่จุดไว้ส่องให้เห็นใบหน้าที่เต็มไปด้วยความท้าทายผสมความประหม่าของทั้ง5คนนิ้วชี้ของทั้ง5คนแตะลงบนก้นถ้วยแก้วเบาๆเอกเริ่มร่ายคาถาอัญเชิญตามที่เคยจำมาท่ามกลางความเงียบสงัดเอกสวดคาถาอัญเชิญแล้วเรียกวิญญาณเร่ร่อนสัมภเวสีหรือผีตายโหงตายหาตัวไหนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ออกมาแสดงตัวให้พวกกูเห็นหน่อยเว้ยสิ้นคำท้าทายลมเย็นเยือกก็พัดวูบเข้ามาทางหน้าต่างที่แตกละเอียดจนเทียนดับวูบลมกระโชกแรงเทียนดับพรึบนัดอุทานตกใจเฮ้ยใครเป่าเทียนวะเชี่ยถ้วยมันขยับเองบอยก็กล่าวด้วยความตกใจเช่นกันภายใต้ความมืดที่มีแต่แสงจันทร์สลัว
ถ้วยแก้วใต้ปลายนิ้วของพวกเขากระชากตัวเองอย่างแรงมันวิ่งวนไปรอบๆกระดานด้วยความเร็วที่ไม่มีใครในกลุ่มจงใจดันแน่ๆเอกเสียงสั่นแต่ฝืนทำใจกล้ามึงเป็นใครถ้วยแก้วหยุดกึกก่อนจะพุ่งไปชี้ที่ตัวอักษรทีละตัวอย่างรวดเร็วกูคือคนที่พวกมึงรู้จักเก่งพูดเสียงกล้าวไอเอกมึงแกล้งดันใช่ไหมไอสัตว์เลิกเล่นเถอะกูไม่สนุกแล้วนะถ้วยแก้วไม่หยุดแค่นั้นมันกระชากหลุดจากนิ้วของทุกคนพุ่งไปชนผนังจนแตกกระโตกระแทกปิดล็อกเองอย่างรุนแรงอุณหภูมิในห้องลดหวบจนแทบเป็นน้ำแข็งความมืดมิดเริ่มกลืนกินพวกเขาทีละคนเสียงหวีดร้องแหลมยาวของหญิงสาวหน้าสยดสยองดังก้องกังวานนัดที่อยู่ใกล้ประตูที่สุดร้องลั่นเมื่อจู่ๆมีบ่วงเชือกที่มองไม่เห็นรัดคอนัดจนแน่นร่างของนัดถูกกระชากลอยขึ้นไปบนขือบ้านอย่างรุนแรงเสียงกระดูกคอลั่นดังกรอบขาทั้งสองข้างดิ้นทุรนทุรายเพียงครู่เดียวก่อนจะแน่นนิ่งไปเลือดสีข้นบนพื้นเสียงเนื้อฉีกขาดเสียงกรีดร้องที่ค่อยๆเงียบหายไปตอนนี้เหลือเพียงเอกคนเดียวเขาล้มลุกคลุกคลานอยู่กลางห้องโถงน้ำตาและน้ำมูกไหลเปรอะเปื้อนใบหน้าที่เคยจองหองขาของเขาหมดแรงจนก้าวไม่ออกท่านใดนั้นมีเสียงฝีเท้าเดินลากพื้นช้าๆแกรกแกรกจากมุมมืดของห้องร่างของหญิงสาวคนหนึ่งค่อยๆปรากฏตัวขึ้นเธอสวมชุดคลุมท้องที่เปื้อนเลือดและคราบน้ำคร่ำลำคอของเธอมีรอยช้ำสีม่วงคล้ำจนยืดยาวผิดรูปดวงตาที่เบิกโพลงเต็มไปด้วยเส้นเลือดสีแดงฉานจ้องมองมาที่เอกพนมมือไหว้ตัวสั่นผมขอโทษปล่อยผมไปเถอะผมไม่เคยทำอะไรคุณผีสาวค่อยๆลอยมาใกล้ใบหน้าที่บิดเบี้ยวแสยยิ้มเย็นเยียบเสียงแหบพระดังก้องเข้าไปในโสตประสาทของเอกวิญญาณหญิงสาวกล่าวเสียงเย็นมึงแน่ใจเหรอไอเอกว่ามึงไม่เคยทำอะไรกูใบหน้าของผีสาวค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปกลายเป็นใบหน้าที่เอกคุ้นเคยเป็นอย่างดีมันคือมุกเด็กสาวต่างโรงเรียนที่เรียบร้อยและเงียบขรึมความทรงจำอันเลวร้ายเมื่อ5 เดือนก่อนตีแสกหน้าเอกอย่างจังคืนนั้นเอกและเพื่อนอีก5 คนดักฉุดมุกที่กำลังเดินกลับบ้านลากเขามาในบ้านร้างหลังนี้พวกเขาหม่อมยาและผลัดกันข่มขืนย่ำยีเธออย่างทารุณก่อนจะทิ้งเธอให้นอนจมกองเลือดและรอยน้ำป่าโดยไม่ใหญ่ดีไม่มีใครรู้เรื่องนี้จนกระทั่งมุกตั้งท้องเธออับอายและทนรับความอัปยศไม่ไหวจึงตัดสินใจกลับมาที่บ้านร้างหลังนี้สถานที่ที่พรากชีวิตของเธอไปเพื่อผูกคอตายพร้อมกับลูกในท้องและตั้งจิตอาฆาตว่าจะลากคอพวกเดรัจฉานทั้ง5ลงนรกไปพร้อมกันเอกหน้าซีดเผลอร้องโห่มุกกูขอโทษตอนนั้นพวกกูแค่คึกขนองกูไม่ได้ตั้งใจให้มึงตายกูขอโทษวิญญาณมุกตวาดลั่นด้วยเสียงซ้อนทับที่น่ากลัวคำขอโทษของมึงชุบชีวิตลูกกูกับกูขึ้นมาได้ไหมเสียงลมพัดกระโชกแรงจัดเสียงเด็กร้องไห้สลับกับเสียงผู้หญิงหัวเราะอย่างบ้าคลั่งเชือกเส้นใหญ่ที่ห้อยอยู่บนขือบ้านเลื้อยตกลงมาคล้ายกับเงาที่มีชีวิตมันพุ่งเข้าตวัดรัดคอเอกอย่างแรงช่วยด้วยร่างของเอกถูกกระชากลอยขึ้นไปในอากาศขาทั้งสองข้างเตะถีบดิ้นรนอย่างทรมานดวงตาของเขาเบิกโพลงมองเห็นใบหน้าของมุกที่ลอยมาประชิดจ้องมองความตายของเขาด้วยแววตาแห่งความสะใจก่อนที่ลมหายใจสุดท้ายของเอกจะหมดลงเช้าวันต่อมาไม่มีใครพบเห็นวัยรุ่นทั้ง5 คนนั้นอีกเลยมีแต่ชาวบ้านที่เดินผ่านบ้านร้างท้ายซอยที่มักจะได้ยินเสียงลมพัดกระทบไม้เก่าคล้ายกับเสียงกระดิ่งหรือบางทีอาจจะเป็นเสียงถ้วยแก้วที่กำลังกระทบกระดานพร้อมกับเสียงคนร้องขอชีวิตที่ไม่มีใครได้ยินตลอดกาลสวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านสำหรับคนเล่นของหรือพวกพรานป่ารุ่นเก่าคงจะเคยได้ยินชื่อของเครื่องรางอาถรรพ์ชนิดหนึ่งที่หายากยิ่งกว่างาช้างทั่วไปสิ่งนั้นเรียกว่าขนายช้างขนายคืองาขนาดเล็กและสั้นที่งอกออกมาจากช้างสีดอหรือช้างพังเพศเมียมักมีลักษณะกึ่งงากึ่งกระดูกซ่อนอยู่ใต้ริมฝีปากคนโบราณเชื่อกันนักหนาว่าขนายช้างคือของทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวเป็นเลิศทางด้านมหาอำนาจเมตตามหานิยมและคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวง
แต่กฎเหล็กข้อหนึ่งที่คนเล่นของรู้ดีขนายช้างที่จะเป็นมงคลและทรงอานุภาพที่สุดคือขนายที่ช้างสลัดทิ้งเองหรือตกทอดมาจากช้างที่สิ้นอายุไขตามธรรมชาติเท่านั้นหากได้มาด้วยการเบียดเบียนหรือพรากชีวิตจากของมงคลจะกลายเป็นของต้องคำสาปที่เรียกหาความตายมาสู่ผู้ครอบครองทันทีแต่ความโลภไม่เคยปราณีใครเรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เกิดขึ้นในป่าดงดิบแถบชายแดนเมื่อหลายสิบปีก่อนเป็นตำนานการล่าที่จบลงด้วยความตายและความน่าสะพรึงกลัวของอาถรรพ์ป่าพรานยอดและสมุนอีก3 คนคือกลุ่มพรานใจบาปที่ขึ้นชื่อเรื่องความโหดเหี้ยมพวกมันไม่สนหน้าอินหน้าพรหมไม่สนกฎกติกาของป่าเมื่อมีใบสั่งซื้อขนายช้างในราคางามลิบหลิ่วจากนายทุนพวกมันจึงจัดเตรียมปืนไรเฟิลอานุภาพสูงเดินทางล่วงล้ำเข้าไปในเขตป่าอาถรรพ์เขตห่วงห้ามที่ชาวกะเหรี่ยงละวาดตั้งขนานนามว่าหุบเหาพญาช้างหลังจากแกะรอยอยู่3 วัน3 คืนพวกพรานยอดก็พบเป้าหมายมันคือช้างพังวัยกลางคนตัวหนึ่งกำลังยืนกินโป่งดินอย่างสงบหากสังเกตให้ดีที่โคนงวงของมันมีก้อนสีงาช้างขนาดเท่าง่ามมือโผล่พ้นริมฝีปากออกมานั่นคือขนายช้างที่สมบูรณ์แบบที่สุดแทนที่จะรอหรือใช้วิธีทางไสยเวทตามธรรมเนียมพรานยอดกลับเสยะยิ้มยกปืนประทับบ่าปังปังปังเสียงปืนแผดก้องทำลายความสงบสุขของป่าดงดิบกระสุนเจาะเข้าที่จุดตายช้างพังผู้โชคร้ายแผดเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดทรมานมันพยายามตะเกียกตะกายหนีแต่กระสุนแล้วนัดเล่าก็พุ่นทะลวงร่างจนในที่สุดร่างมหึมาก็ล้มตึงลงกับพื้นดินเลือดสีแดงฉานไหลซึมย้อมโป่งดินจนกลายเป็นสีสนิมพวกพรานใจเหี้ยมหัวเราะร่าวิ่งกรูเข้าไปหาร่างที่ยังกระตุกเฮือกสุดท้ายพรานยอดเงื้อมีดอีเหน็บเล่มคมสับและชำแหละลงไปที่ริมฝีปากของช้างอย่างไม่ปราณีเลือดสาดกระเซ็นเปื้อนใบหน้าของมันก่อนที่มันจะกระชากขนายช้างขนาดเท่าง่ามมือที่ชุ่มไปด้วยเลือดออกมาชูขึ้นราวกับเป็นถ้วยรางวัลของดีไม่ต้องรอให้ร่วงหรอกเว้ยตัดเอาตอนมันตายโหงนี่แหละครั้งนักพรานยอดตะโกนก้องป่าโดยไม่รู้เลยว่าคำพูดนั้นคือการเปิดประตูสู่นรกคืนนั้นขณะที่พวกพรานตั้งแคมป์ฉลองชัยชนะบรรยากาศรอบๆก็เริ่มเปลี่ยนไปป่าที่เคยมีเสียงจิ้งหรีดเรไรกลับเงียบสงัดลงอย่างผิดปกติเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นลมหนาวพัดกันโชกมาพร้อมกับกลิ่นสาบสางที่รุนแรงจนน่าสะอิดสะเอียนกลิ่นสาบช้างจู่ๆไฟในกองไฟก็ดับวูบลงเหลือแต่เท่าฐานสีแดงฉานหมอกหนาทึบสีขาวหม่นเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมแคมป์อย่างรวดเร็วสมุนคนหนึ่งคว้าปืนลูกซองขึ้นมาด้วยความสั่นกลัวลูกพี่แผ่นดินมันสั่นตึงตึงตึงเสียงฝีเท้าหนักทึบดังก้องมาจากความมืดไม่ใช่ฝีเท้าของช้างตัวเดียวแต่มันคือเสียงของช้างทั้งโขลงที่กำลังเดินหน้ากระดานเข้ามาต้นไม้ใหญ่หักโค่นลงสนั่นหวั่นไหวราวกับมีรถแท้งบุกทะลวงป่าและเหนือสิ่งอื่นใดปรากฏร่างเงามหึมาของสิ่งมีชีวิตที่ยืนตระหง่านอยู่เบื้องหน้าพญาช้างสารเจ้าแห่งโขลงช้างและวิญญาณแห่งป่าดงดิบร่างของมันสูงใหญ่เทียมยอดไม้ไผ่ผิวสีเทาเข้มกลืนไปกับความมืดงาทั้งสองข้างยาวโค้งจดพื้นดินและดวงตาของมันทอประกายสีแดงก่ำราวกับเพลิงเพชฌฆาตที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นยิงมันพรานยอดตะโกนสุดเสียงแต่ทว่าอาถรรพ์ป่าได้สำแดงฤทธิ์ปืนทุกกระบอกที่สับไกกลับมีแต่เสียงแฉะแฉะกระสุนด้านสนิทแม้แต่ดินปืนก็ไม่ทำงาน
สมุน2 คนแรกถูกงวงมหึมาตวัดรัดร่าง รัดจนกระดูกแหลกเหลวขาดที่ ก่อนจะถูกเหวี่ยงอัดกับต้นไม้ใหญ่จนสิ้นใจอย่างน่าสยดสยอง สมุนอีกคนที่พยายามวิ่งหนีถูกโขลงช้างที่โกรธเกรี้ยวพุ่งเข้ากระทืบจนร่างแบนราบจมดิน เหลือเพียงพรานยอดที่บัดนี้ขาทั้ง2 ข้างอ่อนแรงสุดลงนั่งคุกเข่าต่อหน้าพญาช้างสารมือของมันยังคงกำขนายช้างเปื้อนเลือดเอาไว้แน่นชาพญาช้างสารก้าวเดินเข้ามาหาอย่างช้าๆมันแผดเสียงกึกก้องกำปนาตสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งป่าเป็นเสียงร้องที่เต็มไปด้วยความร้าวรานและโกรธาพรานยอดพยายามจะประนมมือร้องขอชีวิตแต่ช้าไปแล้วท่อนขามหึมาของพญาช้างสารยกขึ้นสูงก่อนจะกระทืบลงมากลางร่างของพรานใจบาปปิดบัญชีหนี้เลือดอย่างสาสมเมื่อการชำระแค้นจบลงโขลงช้างต่างพากันสงบนิ่งพญาช้างสารก้มหัวลงต่ำมันค่อยๆใช้งวงที่แสนทรงพลังและนุ่มนวลคีบหยิบขนายช้างที่หลุดร่อนจากมือของพรานยอดขึ้นมาอย่างทนุถนอมมันหันหลังกลับแผดเสียงร้องยาว1 ครั้งราวกับเป็นการสั่งการโขลงช้างทั้งหมดเดินตามพญาช้างสารหายลับเข้าไปในม่านหมอกมุ่งหน้าสู่หุบเขาลึกดินแดนที่ไม่มีมนุษย์คนใดเคยเข้าไปถึงสุสานช้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และลี้ลับที่ซึ่งกระดูกทุกชิ้นงาทุกกิ่งและขนายทุกอันจะถูกนำกลับคืนสู่ผืนดินคืนสู่เผ่าพงและบรรพบุรุษเพื่อให้วิญญาณของช้างพังผู้โชคร้ายได้หลุดพ้นจากพันธนาการแห่งความโลภของมนุษย์และได้พักพิงอย่างสงบตลอดกาลตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาก็ไม่มีพรานคนใดกล้าย่างกรายเข้าไปในหุบเขาพญาช้างอีกเลยตำนานของขนายอาถรรพ์แห่งป่าดงดิบยังคงเป็นเครื่องเตือนใจคนเล่นของและพรานป่าทุกคนว่าธรรมชาติมีกฎเกณฑ์ของมันสิ่งใดที่เบื้องบนไม่ได้ประทานให้อย่าได้คิดช่วงชิงมาด้วยเลือดและน้ำตาเพราะท้ายที่สุดแล้วธรรมชาติจะทวงคืนทุกสิ่งอย่างสาสมขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังสวัสดีครับณ หมู่บ้านเล็กๆอันห่างไกลติดแนวชายแดนที่นั่นมีวัดเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างมานานนับ100 ปีซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางป่าทึบชาวบ้านต่างหวาดกลัวและไม่มีใครกล้าย่างกรายเข้าไปใกล้จนกระทั่งวันหนึ่งหลวงตาบุญพระธุดงค์ผู้มีปฏิปทาและจิตใจอันเปี่ยมด้วยเมตตาได้เดินทางมาปักกลดณสถานที่แห่งนี้ท่านได้ลงมือแผ้วถางทำความสะอาดซากปรักหักพังของอุโบสถร้างและในตอนที่กำลังบูรณะฐานพระประธานนั่นเองสิ่งที่หลับไหลอยู่ใต้พื้นดินก็ปรากฏขึ้นมันคือเกราะนักรบโบราณสภาพบริบูรณ์ไร้รอยขีดข่วนเปล่งประกายสีนิลคลับสลับลวดลายทองคำรอบๆตัวเกราะมีอักขระยันอุณาโลมสลักไว้ซ้ำยังมีกลิ่นหอมของดอกไม้ป่าลอยวนเวียนอยู่ไม่ขาดหลวงตาบุญสัมผัสได้ถึงพลังงานศักดิ์สิทธิ์และดวงวิญญาณของผู้พิทักษ์ที่สิงสถิตอยู่ท่านจึงได้ทำพิธีอัญเชิญเกราะโบราณนี้ขึ้นประดิษฐานไว้ในอุโบสถที่บูรณะเสร็จสิ้นเพื่อเป็นสมบัติของพระศาสนาและแผ่นดินสืบไปแต่อนิจจาความลับไม่มีในโลกข่าวลือเรื่องเกราะโบราณล้ำค่าที่ประดับด้วยทองคำและเต็มไปด้วยมนต์ขลังลอยไปเข้าหูเสียกำพลเศรษฐีหน้าเลือดแห่งเมืองหลวงผู้คลั่งไคล้การสะสมของเก่าและปรารถนาจะครอบครองทุกสิ่งที่ประเมินค่าไม่ได้ความโลภบังตาจนมองไม่เห็นบาปบุญคุณโทษเสียกำพลจัดเตรียมลูกน้องชายชะกันพร้อมอาวุธครบมือเดินทางมุ่งหน้าสู่สะแดนในคืนเดือนดับเป้าหมายมีเพียงหนึ่งเดียวคือการปล้นชิงเกราะศักดิ์สิทธิ์มาเป็นของตน
คืนนั้นความเงียบสงัดของวัดป่าถูกฉีกกระชากด้วยผู้มาเยือนกลุ่มของเสียกำพลบุกเข้าไปในอุโบสถหลวงตาบุญพยายามยืนขวางและเอ่ยเตือนด้วยความเมตตาโยมเอ๋ยของสิ่งนี้มีเจ้าของคอยหวงแหนกลับใจเสียเถิดอย่าสร้างเวรสร้างกรรมเลยแต่เสียกำพลกลับหัวเราะเยาะสั่งให้ลูกน้องผลักหลวงตาจนล้มลงก่อนจะพุ่งตัวเข้าไปหาแท่นประดิษฐานในตาของเขาเบิกกว้างด้วยความโลภเมื่อสะท้อนกับความงามของเกราะโบราณมือหยาบกร้านเอื้อมออกไปหมายจะคว้ามันไว้ทันทีที่ปลายนิ้วมือของเสียกำพลแตะลงบนตัวเกราะอักขระยันอุณาโลมที่สลักไว้ก็เรืองแสงสีทองวาบขึ้นอุณหภูมิในอุโบสถลดหวบจนเย็นเยือกจับขั้วหัวใจเงาดำทะมึนหลายสายก่อตัวขึ้นจากมุมมืดผสมผสานกับควันทูบที่ลอยอ้อยอิงปรากฏเป็นร่างของนักรบโบราณร่างยักษ์ดวงตาสีแดงฉานจ้องมองผู้บุกรุกด้วยความโกรธแค้นเสียงตวาดกึกก้องดังสะท้อนไปถึงวิญญาณบังอาจลูกน้องของเสียกำพลสติแตกสาดกระสุนปืนเข้าใส่เงาดำเหล่านั้นแต่มันทะลุผ่านไปราวกับอากาศธาตุวิญญาณศักดิ์สิทธิ์พุ่งเข้าจู่โจมบางคนเห็นภาพหลอนของนรกขุมที่ลึกที่สุดวิ่งหนีเตลิดเปิดเปิงเข้าป่าลึกกรีดร้องจนเสียสติไปตลอดกาลบางคนล้มพับลงไปชักเกร็งน้ำลายฟูมปากส่วนเสียกำพลเขาถูกตอกตรึงอยู่กับที่ด้วยความหวาดกลัวร่างของนักรบโบราณก้าวเข้ามาใกล้เงื้อดาบเล่มใหญ่ที่อาบไปด้วยมนต์ดำแห่งการลงทันฟาดฟันลงมาเสียกำพลเบิกตาโผล่กรีดร้องสุดเสียงก่อนที่หัวใจจะหยุดเต้นล้มสิ้นใจตายคาที่อยู่เบื้องหน้าเกราะโบราณที่เขาสุดแสนจะปรารถนาเช้าวันรุ่งขึ้นทุกอย่างกลับคืนสู่ความสงบมีเพียงร่างไร้วิญญาณของเศรษฐีผู้ละโมบและเศษซากของความย่อยยับที่พวกมันทิ้งไว้เกราะโบราณยังคงตั้งตระหง่านอยู่บนแท่นประดิษฐานอย่างสง่างามไร้รอยขีดข่วนใดๆเฝ้ารอผู้มีบุญบารมีที่แท้จริงและคอยปกปักรักษาวัดป่าแห่งนี้ต่อไปเป็นเครื่องเตือนใจชั้นดีว่าทรัพย์สมบัติของแผ่นดินและของสงฆ์หากผู้ใดหมายปองด้วยความละโมบและความชั่วช้าสิ่งที่มันจะได้กลับคืนไปมีเพียงแต่ความตายและความวิบัติเท่านั้นณท้ายทุ่งนาอันห่างไกลความเจริญที่ซึ่งแสงไฟจากหมู่บ้านส่องไปไม่ถึงมีเพียงความมืดและดงข้าวที่พลิ้วไหวราวกับเกลียวคลื่นในยามค่ำคืนท่ามกลางความเวิ้งว้างนั้นมีหุ่นไล่กาเก่าๆตัวหนึ่งปักตระหง่านอยู่มันสวมหมวกสารขาดรุ่งริ่งเสื้อเชิ้ตลายสกอตเปื้อนโคลนและมีหัวที่ทำจากกระสอบป่านเก่าๆแต่สิ่งที่ชาวบ้านไม่เคยรู้เลยก็คือใต้พื้นดินที่หุ่นไล่กาตัวนั้นเหยียบย่ำอยู่มีร่างที่ไร้วิญญาณของชายคนหนึ่งถูกฝังอยู่ร่างของไม้ชายหนุ่มผู้ซื่อสัตย์ที่ถูกฝังกลบพร้อมกับความแค้นที่ไม่มีวันดับไม้อุทิศทั้งชีวิตเพื่อดูแลพลอยหญิงสาวที่เขารักสุดหัวใจและกฤษเพื่อนรักที่เขากอดคอร่วมสาบานมาตั้งแต่เด็กแต่ความซื่อสัตย์ของไม้กลับกลายเป็นความโง่เขลาในสายตาของคนทรยศพลอยและกฤษแอบลักลอบได้เสียกันและเพื่อหวังจะครอบครองที่ดินผืนงามของไม้ทั้งสองจึงวางแผนลวงเขามาที่ท้ายทุ่งแห่งนี้ในคืนที่ฝนตกหนักกฤษใช้จอบสับที่ท้ายทอยของไม้จนล้มลงส่วนพลอยผู้หญิงที่เขาปูทางชีวิตให้กลับเป็นคนใช้มีดแหลมแทงซ้ำเข้าที่ขั้วหัวใจอย่างไร้ความปราณีก่อนที่สติสุดท้ายจะดับลงไม้จ้องมองใบหน้าของคนทั้งสองเลือดสีสดไหลซึมลงสู่ผืนดินอาบย้อมโคนเสาของหุ่นไล่กาเก่าๆที่ตั้งอยู่ตรงนั้น
กูจะไม่ไปไหนกูจะขอสาปแช่งพวกมึงทุกหยาดหยดเลือดของกูจะตามจองล้างจองผลาญพวกมึงนั่นคือคำสาบานสุดท้ายในใจก่อนที่ร่างของไม้จะถูกโยนลงหลุมและกลบฝังอย่างเงียบเชียบเวลาผ่านไป7 วัน7 วันที่วิญญาณอาฆาตไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดความแค้นที่อัดอั้นทะลักจุดเดือดเลือดและน้ำเหลืองที่ซึมซาบเข้าสู่รากไม้และเศษฟางได้ดึงดูดดวงวิญญาณของไม้ให้พุ่งเข้าสิงสู่ในหุ่นไล่กาเหนือหลุมศพในคืนเดือนดับกระสอบป่านที่เคยเป็นเพียงหัวของหุ่นไล่กาเริ่มบิดเบี้ยวรอยขาดที่เคยเป็นรอยยิ้มฉีกกว้างขึ้นจนถึงใบหูดวงตาที่เคยว่างเปล่ากลับมีแสงสีแดงฉานสว่างวาบขึ้นมาท่ามกลางความมืดแขนไม้ไผ่ที่แห้งกรอบบัดนี้งอกเงยเป็นกรงเล็บแหลมคมหุ่นไล่กาค่อยๆดึงตัวเองหลุดออกจากเสาไม้ที่ปักตรึงไว้มันกระโดดลงสู่พื้นดินอย่างเชื่องช้าก้าวเตาะแตะก่อนจะเริ่มออกเดินมุ่งหน้าไปยังบ้านของคนทรยศณบ้านไม้หลังใหญ่พลอยและกฤษกำลังดื่มฉลองกับความร่ำรวยที่เพิ่งปล้นมาได้เสียงหัวเราะร่วนของทั้งคู่ดังก้องไปทั่วบ้านโดยไม่รู้เลยว่ามัจจุราชแห่งท้องทุ่งกำลังยืนอยู่หน้าประตูเสียงอะไรวะกฤษบ่นพึมพำด้วยความรำคาญเขาวางแก้วเหล้าลงแล้วเดินโซเซไปที่ประตูเมื่อเขากระชากประตูออกสิ่งที่ยืนอยู่ตรงหน้าไม่ใช่ลมหนาวแต่เป็นร่างสูงใหญ่กลิ่นเหม็นเน่าของสากศพและโคลนตมคลุ้งเตะจมูกมึงไอ้ไม้กฤษเบิกตากว้างด้วยความสยดสยองแต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้ร้องขอชีวิตกรงเล็บไม้ไผ่ที่อาบไปด้วยดินโคลนแทงทะลุกลางอกของกฤษอย่างรวดเร็วและรุนแรงหุ่นไล่กาอาถรรพ์กระชากหัวใจที่เต้นตุบๆของเพื่อนทรยศออกมาขยี้จนแหลกคามือเลือดสาดกระเซ็นไปทั่วกำแพงร่างของกฤษทรุดลงไปกองกับพื้นชักกระตุกและสิ้นใจอย่างน่าอนาถพลอยที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดกรีดร้องสุดเสียงเธอพยายามจะวิ่งออกทางหน้าต่างแต่หุ่นไล่กากระโดดเข้าขวางไว้ร่างกระสอบป่านที่ชุ่มไปด้วยเลือดของกฤษค่อยๆก้าวเข้ามาหาหญิงสาวที่มันเคยรักที่สุดไม่ฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจปล่อยฉันไปเถอะนะพลอยยกมือไหว้ปลกๆร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือดแต่ในดวงตาสีแดงฉานคู่นั้นไม่มีคำว่าให้อภัยอีกต่อไปหุ่นไล่กายื่นมืออันหยาบกร้ามบีบเข้าที่คอของพลอยยกตัวเธอขึ้นจนลอยเหนือพื้นเสียงแหบพร่าคล้ายเสียงลมลอดผ่านช่องไม้ไผ่ดังออกมาจากปากกระสอบที่ฉีกขาดใจของมึงมันสกปรกเกินไปกูจะเอาฟางยัดใส่ให้มึงเองเช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านที่เดินผ่านท้ายทุ่งนาต่างต้องตกตะลึงกับภาพที่สยดสยองที่สุดในชีวิตณจุดที่เคยมีหุ่นไล่กาตัวเก่าปักอยู่บัดนี้กลับมีร่างของมนุษย์2 คนพลอยและกฤษถูกจับมัดขึงพืชติดกับไม้กางเขนร่างกายเต็มไปด้วยบาดแผลเวอะหวะดวงตาเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัวสุดขีดและที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือปากของทั้งสองถูกยัดฟางแห้งจนแน่นทะลักออกมาส่วนหุ่นไล่กาตัวเก่านั้นมันยังคงยืนอยู่ตรงนั้นสวมหมวกใบเก่าเสื้อเชิ้ตเปื้อนเลือดแขน2 ข้างกางรับสายลมแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือบนใบหน้ากระสอบป่านที่ว่างเปล่ารอยขาดนั้นดูคล้ายกับว่ามันกำลังฉีกยิ้มอย่างพึงพอใจและมันจะยืนเฝ้าทุ่งนาแห่งนี้ตลอดกาลป่าลึกสถานที่ที่ความตายและสัญชาตญาณดิบอยู่ใกล้กันเพียงแค่สอดสายตาที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคนขวัญอ่อนแต่ไม่ใช่สำหรับพรานธงพรานป่าพนีจรผู้มีใบหน้ากร้านแดดร่างกายกำยำของเขากลัดมันและเต็มไปด้วยอักขระขอมโบราณรอยสักรูปเสือเพ่นและหนุมานคลุกฝุ่นที่สักด้วยน้ำมันพรายและหมึกว่านยาเลื้อยพันตั้งแต่ลำคอจนจรดปลายเท้า
อาวุธคู่กายมีเพียงมีดหมอด้ามงาและปืนคาบศิลาคู่ใจลำกล้องยาวที่ผ่านการปลุกเสกอาบน้ำว่านมันนับครั้งไม่ถ้วนตลอดชีวิตการเดินป่าพรานธงพบเจอผู้คนสัตว์ร้ายและเรื่องราวอาถรรพ์มามากมายเกินกว่าที่คนธรรมดาจะจินตนาการถึงวันหนึ่งขณะที่พรานธงกำลังลัดเลาะเข้าไปในดงลึกที่ตะวันแทบส่องไม่ถึงพื้นดินแกรกเสียงพรานธงงานนกปืนคาบศิลาเขาหยุดชะงักทันทีสัญชาตญาณพรานบอกให้เขาย่อตัวลงหลังจอมปลวกใหญ่สายตาเพ่งมองฝ่าดงทึบไปยังต้นตอของเสียงนั่นเหมือนสัตว์ป่าขนาดใหญ่กำลังต่อสู้กันแต่สิ่งที่ปรากฏตรงหน้ากลับทำให้คิ้วเข้มของพรานธงต้องขมวดเข้าหากันมันคือหมูโทนขนาดมหึมาเขี้ยวของมันยาวงงและตันจนดูน่าเกรงขามสัตว์ระดับนี้ปกติแล้วจะเป็นเจ้าป่าที่ไม่มีใครกล้าต่อแย่แต่ตอนนี้หมูโทนตัวนั้นกำลังวิ่งหนีตายอย่างสุดชีวิตและสิ่งที่ทำให้พรานธงต้องตะลึงก็คือภาพชายหนุ่ม2 คนนุ่งผ้าเตียวขาดรุ่งหรี่กำลังวิ่งไล่กวดหมูโทนตัวนั้นอยู่ด้วยพวกมันวิ่งเร็วเกินกว่ามนุษย์ปกติท่าทางการวิ่งของพวกมันโน้มตัวไปข้างหน้าแขน2 ข้างแกว่งไกวผิดรูปปากอ้ากว้างจนเห็นฟันแหลมคมน้ำลายยืดเป็นทางตาลุกวาวเป็นสีแดงฉานเหมือนถ่านไฟ ไอ้พวกผิดผีพรานธงรู้ทันทีว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาเสียแล้วมันคือผีปอบป่าที่กินสัตว์กินส่วนจนกลายสภาพเป็นกึ่งคนกึ่งเดรัจฉานไม่มีความหวาดกลัวในแววตาของพรานหนุ่มเขายืนจังก้าประทับปืนคาบศิลาขึ้นประทับบ่ากำหนดจิตแน่วแน่ริมฝีปากถยับท่องบริกรรมพระคาถาสยบป่ารวดเร็วและดุดันโอมพยาพยัคขาสยบพนาไพรพูดผีปีศาจมาลายสิ้นเพียงเสียงปืนคาบศิลาระเบิดลั่นป่ากระสุนตะกั่วลงอาคมพุ่งแหวกอากาศเจาะเข้ากลางแสกหน้าของปอบตัวแรกอย่างจังร่างของมันกระเด็นหงายหลังเลือดสีดำข้นคลั่งพุ่งกระฉูดก่อนที่ร่างนั้นจะชักกระตุกและแห้งเหี่ยวลงกลายเป็นซากศพในพริบตาปอบตัวที่2เห็นสหายสิ้นชีพมันชะงักด้วยความกลัวอาคมก่อนจะหมุนตัวกระโจนหนีขึ้นต้นไม้หายเข้าไปในความมืดของดงดิบมึงหนีไม่พ้นหรอกพรานธงหยิบดินปืนและลูกตะกัวอาคมบรรจุลงลำกล้องใหม่อย่างใจเย็นเขาเดินตามรอยเลือดสีดำและกลิ่นสาบสางนั้นไปยิ่งเดินลึกเข้าไปอากาศยิ่งเย็นเยือกแสงตะวันที่เคยสาดส่องถูกบดบังด้วยเรือนยอดไม้หนาทึบจนกระทั่งพรานธงเดินทะลุออกมาพบกับลานกว้างกลางป่าสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าคือหมู่บ้านขนาดเล็กมีเรือนไม้เก่าๆปลูกเรียงรายกันนับ10 หลังแต่มันเงียบสงัดจนผิดปกติไม่มีเสียงเด็กร้องไม่มีเสียงหมาเห่ามีเพียงชาวบ้านนับร้อยชีวิตยืนนิ่งอยู่ตามหน้าบ้านและลานดินทุกคนตั้งแต่คนแก่ไปจนถึงเด็กมีผิวซีดเผือดดวงตาเบิกโพลงในตาขุ่นมัวและกำลังจ้องมองมาที่พรานธงเป็นตาเดียวนี่ไม่ใช่หมู่บ้านคนกลางป่าแต่เป็นหมู่บ้านปอบแหล่งซ่องสุมของพวกผีร้ายที่ลบซ่อนตัวกินของสดของคาวมานับ100 ปีชายแก่ผมขาวโพลนรูปร่างผอมโซจนเห็นซี่โครงค่อยๆก้าวออกมาจากกลางวงมันคือปอบตัวครูหัวหน้าของพวกมันมึงกล้าดีนักนะที่ฆ่าลูกสมุนกูและบังอาจเหยียบเข้ามาในถิ่นของพวกกูพอดีเลยพวกกูกำลังต้องการเนื้อสด
เสียงชาวบ้านปอบคำรามพร้อมกัน ค่อยๆเดินบีบวงล้อมเข้ามา ร่างของชาวบ้านนับร้อยเริ่มบิดเบี้ยว เล็บมือยาวงอกแหลมคม เขี้ยวโผล่พ้นริมฝีปาก พวกมันเตรียมจะรุมถึงพรานธงให้แหลกเป็นชิ้นๆ พรานธงถูกล้อมกรอบ แต่เขากลับสะแยะยิ้ม ปักด้ามปืนคาบศิลาลงกับพื้นดินดัง ตึง กูก็เพิ่งเคยเห็นรังปลวกขนาดยักษ์ก็วันนี้ จะได้เผาทิ้งให้สิ้นซากทีเดียว พรานธงล้วงมือเข้าไปในย่าม หยิบข้าวสารเสกผสมทรายอาคม ซัดสาดออกไปรอบตัว เสียงซัดข้าวสารซาตามด้วยเสียงเปรี้ยเปรี้ยเหมือนไฟช็อต และเสียงปอบร้องโหยหวนข้าวสารตกลงพื้นเกินเป็นแสงสีเพลิงสว่างว่าบเป็นวงกลมล้อมรอบตัวพรานธง ปอบตัวไหนที่โดนข้าวสารเสกร่างกายจะเกิดไฟลุกไหม้ทุรนทุรายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด ปอบตัวครูเห็นดังนั้นมันโกรธจัด อ้าปากกว้างจนฉีกถึงใบหูพ่นควันสีดำเน่าเหม็นพุ่งเข้าใส่หมายจะทำลายมนต์ป้องกัน แต่พรานธงเร็วกว่าเขาประทับปืนคาบศิลาที่บรรจุลูกปืนตะกุดโทนเล็งตรงไปยังปอบตัวครูดึงพลังพุทธคุณและรอยสักอักขระทั่วร่างให้เปล่งแสงวาบขึ้นมาใต้ผิวหนังนะมะพะทะกูขอเบิกทางสยบมูมานเสียงปืนระเบิดลั่นตามด้วยเสียงฟ้าร้องเปรี้ยงกระสุนอาคมพุ่งตัดทะลุควันดำพุ่งทะลวงเข้ากลางอกของปอบตัวครูอย่างแม่นยำเสียงระเบิดเสียงปีศาจร้องโหยหวนร่างของปอบตัวครูระเบิดออกเป็นเท่าฐานสีดำเมื่อสิ้นหัวหน้าอาคมที่หล่อเลี้ยงหมู่บ้านภาพลวงตาก็เสื่อมสลายร่างของชาวบ้านปอบนับร้อยกรีดร้องก่อนจะค่อยๆสลายไปกลายเป็นฝุ่นผงไปพร้อมกับสายลมสภาพหมู่บ้านเก่าๆเลือนหายไปกลายเป็นเพียงป่ารกร้างที่มีแต่เศษกระดูกกองพะเนินความเงียบเข้าครอบงำชั่วครู่เริ่มมีเสียงลมพัดเบาๆเสียงนกป่าร้องรับแสงอรุณรุ่งบรรยากาศกลับมาสว่างไสวจากแสงอาทิตย์ยามเช้าแสงแรกของวันใหม่สาดส่องลงมากระทบผืนป่าที่ไร้อาถรรพ์พรานธงลดปืนคาบศิลาลงเป่าควันออกจากปลายกระบอกปืนเบาๆเขาหยิบยาสูบขึ้นมามวนจุดสูบอัดเข้าปอดลึกๆก่อนจะพ่นควันสีเทาลอยล่องไปในอากาศชายขมังเวทกระชับย่ามและปืนคู่ใจหันหลังเดินหน้าลึกเข้าไปในดงพญาไพรต่อไปเพราะเขารู้ดีว่าในป่ากว้างแห่งนี้ยังมีอาถรรพ์อีกมากมายที่รอให้เขาไปสยบมัน กลิ่นทูบไหม้และข่าวเลือดจางๆลอยปะปนมากับสายลมแล้งในยามผีตากผ้าอ้อมชายร่างผอมเกร็งในชุดมอซอขาดวิ่นก้าวเดินอย่างเชื่องช้าเข้ามาในหมู่บ้านโคกมะขามหากมองเพียงผิวเผินเขาไม่ต่างอะไรจากคนจรจัดทั่วไปที่แวะเวียนมาขอข้าววัดกินแต่หากสังเกตให้ดีดวงตาของเขาไม่ได้เลื่อนลอยมันแข็งกร้าวลึกซึ้งและซ่อนความน่าเกรงขามบางอย่างเอาไว้ยิ่งไปกว่านั้นทั่วทั้งลำตัวแขนและคอที่โผล่พ้นรอยขาดของเสื้อล้วนถูกสลักสลาด้วยอักขระขอมโบราณและเลขยันต์สีหมึกซีดจางที่ดูขลังอย่างน่าประหลาดคนแถวนั้นเรียกเขาแค่ธงไม่มีใครรู้หัวนอนปลายเท้ารู้เพียงแค่ว่าเขามักจะสะพายย่ามสีขาวเก่าที่เปลี่ยนสีจนมอซอติดตัวอยู่เสมอภายในย่ามนั้นตุงแน่นไปด้วยข้าวของบางอย่างที่ส่งเสียงกระทบกันยามเขาก้าวเดินเป้าหมายของธงไม่ใช่เศษเงินหรือเศษอาหารแต่เขาออกเดินทางรอนแรมมาแรมเดือนเพื่อตามหาสิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือปอบเชื้อวิญญาณร้ายที่สืบทอดความตะกละตะกรามมานับร้อยปี
มันเพิ่งแหกคุกอาคมที่อาจารย์ของเขาเคยจองจำไว้เมื่อ10 ปีก่อนและตอนนี้มันกำลังหิวโซทันทีที่ก้าวล่วงเข้าสู่เขตหมู่บ้านธงสัมผัสได้ว่าความผิดปกติบ้านทุกหลังปิดประตูหน้าต่างเงียบสนิทหมาในหมู่บ้านไม่มีตัวไหนกล้าเห่าห่างออกไปที่ลานดินหน้าผู้ใหญ่บ้านกลุ่มชายชะกันนับ10 คนถือมีดพระและไม้ตะพดยืนสั่นเทาอยู่หน้าบ้านไม้ใต้ถุนสูงหลังหนึ่งเสียงกรีดร้องโหยหวนของหญิงสาวดังแหวกอากาศออกมาตามด้วยเสียงข้าวของแตกหักเฮ้ยอย่าเข้าไปนะเว้ยหนังคำล่ามันโดนผีปอบเข้ามันกัดคอไอ้ทิดแสงจนเลือดอาบไปแล้วชายคนหนึ่งตะโกนบอกเพื่อนด้วยความหวาดกลัวธงไม่สนใจสายตาหวาดระแวงของชาวบ้านเขากระชับย่ามสีขาวเก่าใบในมือแล้วเดินฝ่าวงล้อมของชายชะกันขึ้นบันไดบ้านไปอย่างเงียบเชียบเฮ้ยไอ้คนจรมึงรนหาที่ตายหรือไงเสียงใครคนหนึ่งร้องห้ามแต่ไม่ทันแล้วบนเรือนไม้ร่างของคำล่าหญิงสาววัยรุ่นชาวบ้านกำลังนั่งคร่อมร่างของแม่บังเกิดเกล้าดวงตาเหยียกถลนจนเห็นแต่ตาขาวเส้นเลือดดำปูดโปนทั่วไฟหน้าริมฝีปากเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือดสดๆจากไก่ดิบที่เพิ่งฉีกทุ้มกินไปมือที่เกร็งจนหงิกงอกกำลังจะพุ่งเข้าตะปบซอกคอของผู้เป็นแม่หยุดน้ำเสียงทุ้มต่ำและแหบพร้าของธงดังขึ้นแต่มันกลับกังวานไปถึงโสตประสาทของวิญญาณร้ายร่างของคำล่าชะงักกึกค่อยๆหันขวับมามองผู้มาเยือนดวงตาเหลือกขาวจ้องเขม็งก่อนที่ริมฝีปากเปื้อนเลือดจะสะแยะยิ้มกว้างส่งเสียงหัวเราะแหลมเล็กที่รับรู้ได้ทันทีว่าไม่ใช่เสียงของมนุษย์คิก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 กลิ่นมนต์ดำเหม็นสาบแบบนี้กูจำมึงได้ไอ้ธงสิทธรยศอาจารย์มึงขังกูไว้ในโถดินใต้ฐานพระเป็น10 ปีวันนี้กูหลุดมาได้กูจะกินไส้พวกมึงให้หมดปอบเชื้อคำรามเสียงก้องมึงหลุดออกมาได้เพราะข้อต่อรองของอาจารย์กูเสื่อมลงแต่กูไม่ใช่แกธงตอบเสียงเรียบพลางล้วงมือเข้าไปในย่ามสีขาวเก่าใบหนึ่งร่างที่ถูกสิงสู่พุ่งพรวดเข้ามาหาธงด้วยความเร็วที่ผิดมนุษย์กรงเล็บแหลมคมที่งอกยาวออกมาหมายจะควักลูกตาของคนจรแต่ธงเพียงแค่เบี่ยงตัวหลบเบาๆพร้อมกับสาดเข้าสารเสกปรนชายเสกที่กำไว้เต็มกำมือเข้าใส่หน้ามันกรีดเสียงกรีดร้องโหยหวนดังลั่นเข้าสารที่กระทบผิวหนังของคำล่าราวกับถ่านไฟแรงฉานที่แผดเผาวิญญาณร้ายให้ดิ้นพล่านร่างนั้นล้มกลิ้งไปกับพื้นเรือนทุรนทุรายด้วยความทรมานอักขระยันต์บนตัวของธงเริ่มปรากฏแสงเรืองรองจางๆในความมืดตอบรับกับวิชาอาคมที่กำลังตื่นตัวธงล้วงมือเข้าไปในย่ามสีขาวเก่าอีกครั้งคราวนี้เขาหยิบมีดหมอเล่มคร่ำคราที่ตีจากเหล็กน้ำพีและตะปูโลงศพ7 ป่าช้าออกมาวิญญาณปอบเชื้อในร่างคำล่าเห็นดังนั้นก็เริ่มหวาดหวั่นมันพยายามตะเกียกตะกายหนีพลางละล่ำละลักมึงจะเอาหม้อดินมาขังกูอีกใช่ไหมเอาสิขังกูไว้อีก100 ปีกูก็จะแหกออกมาใหม่กูจะตามจองเวรมึงไม่รู้จักจบสิ้นคนจรผู้ลึกลับสายหัวช้าๆแววตาของเขาไม่มีความปราณีเจือปนอยู่เลยมีแต่ความเด็ดขาดที่เย็นเยียบสมัยอาจารย์กูท่านยังเมตตาหวังให้มึงได้ชดใช้กรรมในที่คุมขังธงก้าวเข้าไปหาร่างที่กำลังสั่นเทากดเท้าเหยียบลงบนยอดอกของร่างนั้นเพื่อตรึงวิญญาณไม่ให้หนีแล้วธงก็ชูมีดหมอขึ้นเหนือหัวปากท่องคาถาเบิกเพลิงและทำลายวิญญาณด้วยความเร็วและหนักแน่นโอมอัคคีพินาศสายะจงมอดไหม้เป็นจุนปลายมีดหมอไม่ได้แทงทะลุเนื้อหนังของคำล่าแต่กลับทิ่มลงบนอากาศเหนือหน้าผากของเธอเพียง1 นิ้วประจุพลังอาคมสีแดงเพลิงพุ่งทะลวงจากปลายมีดเข้ากระแทกแก่นวิญญาณของปอบเชื้อที่ซ่อนอยู่ภายในไม่เสียงกรีดร้องสุดท้ายดังเสียดแก้วหูก่อนที่กลุ่มควันสีดำเหม็นเน่าจะพุ่งพรวดออกจากปากของคำล่าควันนั้นถูกเปลวไฟที่มองไม่เห็นแผดเผากลางอากาศจนสลายเป็นเท่าธุลีไปในพริบตา
ไม่เหลือเศษซากวิญญาณให้กลับมาเวียนว่ายตายเกิด หรือทำร้ายใครได้อีกต่อไปร่างของคำล่าอ่อนหวบหมดสติไปทันทีผิวพรรณที่เคยซีดเผลือดและเส้นเลือดที่ปูดโป่นกลับคืนสู่สภาพปกติแม่ของเธอที่รอดตายหวุดหวิดรีบคลานเข้ามากอดลูกสาวไว้แน่นพลางร้องไห้โฮชาวบ้านที่แอบดูอยู่ตีนบันไดต่างเบิกตากว้างตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าพวกเขาเพิ่งจะตระหนักได้ว่าชายจรจัดมอซอผู้นี้แท้จริงแล้วคือผู้มีวิชาอาคมแก่กล้าที่สวรรค์ส่งมาโปรดพ่อหมอให้พวกฉันตอบแทนผู้ใหญ่บ้านรวบรวมความกล้าเดินขึ้นมาบนเรือนหมายจะหยิบยื่นเงินทองและข้าวปลาอาหารให้แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นมาชายคนนั้นก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วธงเดินลงจากเรือนไปทางหลังบ้านเงียบๆเขาเก็บมีดหมอลงในย่ามสีขาวเก่าใบหนึ่งปัดฝุ่นตามเสื้อผ้าขาดของตัวเองอักขระบนตัวกลับมาซีดจางและกลมกลืนไปกับผิวสีทองแดงตามเดิมภารกิจที่ยืดเยื้อมานานจบลงแล้วชายจรจัดกระชับย่ามบนบ่าก่อนจะก้าวเดินหายไปในความมืดของแนวป่าทิ้งไว้เพียงตำนานของคนจรผู้ปราบปอบเชื้อที่ชาวบ้านโคกมะขามจะเล่าขานสืบต่อไปอีกนานเท่านาน